ถ้าคนสวิตส่วนมากไม่มีบ้านต้องเช่าอพาร์ตเมนต์แล้วพอแก่ตัวมาถ้าเขาไม่มีตังค์เขาจะทำยังไงเอารายได้มาจากไหนเพราะค่าครองชีพที่สวิตสูงมากนี่ก็เป็นคำถามที่คนสงสัยกันเยอะอีกแล้วด้วยความที่บ้านเรานะคะต่อให้ไม่มีเงินแต่ส่วนมากเราก็จะมีบ้านให้อยู่กลับไปต่างจังหวัดก็ยังพออยู่ได้แต่สวิตค่อนข้างแตกต่างค่ะต้องบอกว่าถึงแม้คนสูงวัยที่สวิตจะไม่มีบ้านแต่เขามีตังค์จ้าเพราะคนสวิตจะได้เงินเกษียณจากการทำงานที่โดนหักจากรายได้ซึ่งพอเกษียณเขาก็จะรับเงินประมาณเดือนละ 2,000 ฟรังขึ้นไปซึ่งตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 75,000 บาทต้องบอกว่าถ้าใครอยู่ที่สวิตแล้วมีรายได้แค่ 2,000 ฟรังเนี่ยจะอยู่ลำบากแต่ก็ได้ยินว่าถ้าใครไม่มีบ้านไม่มีเงินสวิตก็จะช่วยเหลือเดือนละ 800 ฟรังหรือ 30,000 บาทซึ่งถ้ามีเงินเท่านี้แล้วอยู่สวิตก็ต้องประหยัดมากค่ะเพราะต่อให้แก่ตัวแต่รายจ่ายก็ยังมีเหมือนเดิมซึ่งคนส่วนหนึ่งที่ไม่มีเงินนะคะก็จะเลือกย้ายไปอยู่ประเทศที่ค่าครองชีพถูกกว่าอย่างไทยเราเนี่ยก็เป็นประเทศที่ถูกจัดอันดับเป็นประเทศที่น่าอยู่หลังเกษียณซึ่งคนสวิตก็ย้ายมาอยู่ที่ไทยเยอะนะบางคนก็หาแฟนเป็นคนไทยไปเลยเพราะจะได้มีคนดูแลที่คนสวิตชอบย้ายมาอยู่ก็นี่เลยค่ะแถวหัวหินแถวทะเลเพราะคนสวิตชอบอยู่กับธรรมชาติออกเลย 75,000 อยู่บ้านเราได้สบายมากนี่แหละก็เป็นข้อดีของการไม่มีบ้านไม่มีภาระที่สวิตนะคะเกษียณปุ๊บก็มาใช้ชีวิตใช้เงินในประเทศที่ค่าครองชีพถูกกว่าแต่ต้องบอกว่าส่วนมากคนสวิตจะไม่ได้มีเงินกันแค่นั้นนะคะเพราะตอนที่ทำงานเงินเกษียณของคนสวิตจะถูกหักไว้เป็น2ส่วนแรกหักให้กับรัฐบาลเป็นกองทุนยามเกษียณรัฐบาลเป็นคนดูแลและเอาเงินไปลงทุนไปบริหารในจุดที่ไม่เสี่ยงมากและเงินส่วนที่2คือเงินที่นายจ้างจะสมทบให้ใครเงินเดือนเยอะก็หักเยอะแก่ตัวมาก็ได้เยอะอารมณ์ก็คล้ายๆ Provident Fund บ้านเราแต่ได้เยอะกว่าข้อดีของการอยู่ที่นี่คือเขาได้เงินเดือนเยอะเขาก็เลยหักได้เยอะทำให้มีเงินเก็บเยอะตอนเกษียณแต่บางคนก็ไม่ได้มองว่าเป็นข้อดีนะคะเพราะหักเยอะกว่าจะได้ใช้ก็ตอนแก่ และจริงๆคนสวิตบางส่วนนะคะจะมีเก็บเงินยามเกษียณอีกกองหนึ่งซึ่งส่วนนี้รัฐไม่ได้บังคับใครจะเก็บก็เก็บซึ่งถ้าใครเลือกเก็บเงินในส่วนนี้นะคะก็จะสามารถใช้ลดหย่อนภาษีได้อารมณ์ก็เหมือนการทำประกัน RMF เบิกได้ตอนเกษียณด้วยโครงสร้างรายได้และรายจ่ายต่างๆนะคะนั่นเลยเป็นสาเหตุที่คนส่วนมากที่สวิตเนี่ยต้องรู้จักวางแผนทางการเงินเพราะถ้าไม่ทำงานก็อยู่ไม่ได้เพราะที่สวิตนะคะไม่มีสวัสดิการฟรีเหมือนประเทศอื่นค่าประกันสุขภาพก็ต้องจ่ายตั้งแต่เกิดยันเสียชีวิตเพราะฉะนั้นคนที่นี่ต้องทำงานจ่ายภาษีไม่งั้นตอนแก่จะลำบากมากต้องย้ายไปอยู่ประเทศอื่นแต่แค่แอบกระซิบนิดนึงนะคะส่วนมากคนสูงวัยที่สวิตมีตังกันจ้าตามร้านอาหารตามสถานที่ท่องเที่ยวก็คนสูงวัยนี่แหละที่มาใช้บริการเพราะเขามีทั้งเงินเวลาแถมสุขภาพก็แข็งแรงกันด้วยเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลเรื่องคนสวิตไม่มีบ้านกันนะคะเพราะเขามีทางเลือกชีวิตเยอะมากเรามาห่วงตัวเรานี่แหละว่าจะอยู่ยังไงถ้าไม่วางแผนเกษียณแบบคนสวิตเพราะเงินเฟ้อขนาดนี้อีก30 ปีไม่อยากจะคิดว่าเราต้องใช้เงินเยอะแค่ไหนตอนเกษียณดังนั้นแม้บ้านเราจะไม่มีโครงสร้างการเกษียณจากรัฐบาลแบบคนสวิตแต่เราสามารถเลือกเก็บเงินแบบคนสวิตได้รัฐบาลไม่บังคับแต่เราบังคับตัวเองได้จ้า